มันอยู่ไหนอ่ะวันนี้แหละวนรอบพอดีเฮ้ยถ้ากลุ่มเราพี่แม่เฮ้ยพี่ชนน้องให้หน่อยพี่ชนน้องให้หน่อยเฮ้ยใครพี่น้องอ่ะพี่จับเองพี่ไฟนกแม่งสวยอ่ะเป็นปีกล่างที่เหมือนปีกบนอ่ะนิ่มเกินเย็นเลยพี่โลมาเลยครับคนที่แกนพิเศษเต็มไปเลยแกนพิเศษเต็มใช่ไหมครับแกนโล2ครับรูไป2มันนิ่งมากเลยอ๋อเป็น2.5ด้วยขนาดมันไม่มีรัดเดอร์เนี่ยลำนี้นิ่งมากเลยโอ้มีคนไม่มีอ่ะ